เป็นงัวสาวเมนี้พี่น้องสวยสูงยาวลำโตยาวเนื้อแน่นเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์แม่บอกในสวนในฟาร์มเฮาได้เลยงัวแม่นี้สายพันธุ์บามันได้พี่น้องจ้าอายุเขาจะประมาณอยู่9 เดือนกว่านี่จ้าอยู่ในตลาดนัดสีบุญเรื่องผู้ใดสนใจทักมาได้เลยจ้าเด้องัวงามแบบนี้พ่อซื้อไปเลี้ยงไว้ในฟาร์มเฮาได้จ้ะหางของเพิ่นยาวเกือบจะถึงรากดินเลยพี่น้องจ้ะขาเนื้อแน่นดีกีบงาม